เสร็จแล้ว5 ตัวใช้เวลาทำไม่นานครับ เราสามารถที่จะโยกได้อย่างเงี้ยขึ้นมาข้างบนนี้ได้ในเมื่อมันฟิตไปก็โยกได้เดี๋ยวทำต่อเพราะว่าตรงนี้ทั้งแพลนเนี้ยน่าจะต้องเต็มนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายบางตัวก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนบ้างตัวนี้ใช้ไซส์15 เซนนะครับ15 เซนคูณ30 เซนแล้วก็ความสูงนี้ก็15 เซนเหมือนกันก็ใช้15 เซนเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้เป็นไม้สนประสานใช้กับไม่รู้เรียกอะไรที่อยู่ด้านหลังเพื่อเป็นการยึดแล้วก็สามารถที่จะมูฟได้ไม่ว่าจะโยกไปตรงไหนได้หมดนะครับอย่างตัวนี้เราโยกมาตรงนี้ได้นะตัวนี้มันถึงชิดไปบางอย่างเนี่ยเหมือนอย่างตัวเนี้ยนะครับก็เจาะรูให้มันสักหน่อยที่เห็นในคลิปว่าผมเจาะรูไว้ดอกเราเตอร์ดอกทิมเมอร์เนี่ยอาจจะต้องใช้เราก็ไม่ต้องถอดออกก็เจาะรูไว้นะครับเดี๋ยวทำทุกอันเลยที่อยู่ในนี้เพราะว่าก็เริ่มทยอยแล้วครับเริ่มทยอยที่จะปรับปรุงเอาให้ช็อปด้านนี้ไว้เครื่องมือจริงๆก็เครื่องมือถ้าไปไว้ในเก๊ะฝั่งนู้นจะมีเก๊ะนะครับเป็นมีเก๊ะมันจะมองไม่เห็นครับในเก๊ะเนี่ยเราก็จะเก็บเป็นพวกสกรูพวกลูกแม็กพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆส่วนเครื่องมือเราจะวางไว้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามลุงตุ้ม DIY เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ